สวัสดีค่ะอืมวันนี้ไม่มีอะไรหรอก มันแค่เบื่อเบื่อเซ็งๆ เพราะว่าหลังจากที่ทำงานมายาวๆ9 วัน9 วันนะคะ9 วันขอบอกหยุด1 วันวันนี้ตั้งใจไว้ว่าจะออกไปเดินเล่นตากลมตากแดดบ้างอะไรบ้าง เพราะวันๆทำงานอยู่แต่ในห้องแอร์ไม่ได้ตากแดดไม่ได้รับลมเลยรู้สึกอึดอัดใจมากนะคะก็นั่นแหละอะไรที่มันวางแผนไว้เนาะอืมมันก็มักจะไม่ค่อยเป็นไปตามแผนสักเท่าไหร่คืออยากจะบอกว่าฝนตกมาทั้งวันแล้วตั้งแต่เช้าตอนเช้าก็ว่าจะออกไปหลังกินข้าวก็ไม่ทันจริงๆนะดูจากสภาพข้างนอกตอนนี้ฝนตกอย่างนี้มาตั้งแต่เช้าแล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันซาไปก็เป็นช่วงที่เรามากินข้าวเมื่อตอนบ่ายกว่าๆมั้งอืมแล้วก็แบบว่าเอ้ยจะรีบวิ่งขึ้นมาเก็บของเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ทันอีกหนักเลยดีไม่ต้องไปไหนวันหยุดนอนกิ้งอยู่กับห้องอืม ตารางงานอะตั้งแต่เที่ยงถึง2 ทุ่มอะมันเป็นเวลาที่ก้ำกึ่งมากถ้าสมมติจะออกไปซื้อของตอนเช้าใช่ไหมห้างเปิด10 โมงก็ต้องรีบกลับมาแต่งหน้าแต่งตัวมันเป็นอะไรที่รีบร้อนอะไม่ค่อยชอบมีเวลาเดินไปเรื่อยๆพอเลิก2 ทุ่มห้างมันก็ปิด3 ทุ่ม เผลอๆจะปิดก่อน3 ทุ่มด้วยซ้ำพวกซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยก็ไปซื้อไม่ทันเดินไปไม่ทันปกติจะไปที่แลนด์มาร์กไงของมันถูกกว่าเดินไปไม่ทันอืมก็นั่นแหละอัดอั้นตันใจเซ็งวันหยุดทั้งทีไปไหนไม่ได้ทีวีก็ไม่ดูไม่ชอบดูทีวีฟังเพลงอ่านหนังสือแต่วันนี้มันไม่ใช่อารมณ์อย่างนั้นน่ะวันนี้อารมณ์แบบอยากออกไปตากแดดบ้างทำงานมา9 วันไม่เห็นแสงแดดเลยพูดเวอร์เป็นงั้นแหละก็มันต้องออกไปซื้อของแล้วแหละนะของใช้บางอย่างมันจำเป็นต้องซื้อแล้วไม่รู้ฝนมันจะหยุดตกเมื่อไหร่ไม่รู้จะได้ออกไปเมื่อไหร่ก็นั่นแหละมาบ่นให้ฟังนะคะไม่มีอะไรแล้วถ้ามีอะไรมาเล่าให้ฟังครั้งหน้าเจอกันใหม่บาย